พลอยจะมาแกะเพลงแห่งจิตวิญญาณของนักร้องชื่อดังตัวตึงระยองถ้าลองฟังดีๆมันมีเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในเนื้อหาของเพลงนี้ค่ะและเนื้อเพลงภาษาอังกฤษที่ซ่อนอยู่จะถูกเปิดเผยวันนี้เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปฟังกันเลยค่ะท่อนแรกเนื้อเพลงที่หายไปก็คือ I'm feeling tired they curl more their hair I'm feeling tired ก็คือฉันรู้สึกเหนื่อยจังเลยอะ They curl more their hair คือเขาว่าม้วนแต่ผมคนอื่น They curl more their hair than my hair เขาว่าม้วนแต่ผมคนอื่นไม่ม้วนผมฉันเลยยังไงต่อคะท่อนนี้ถ้าฟังดีๆนะคะเป็นท่อนที่ร้องยากมากเพราะมีการรวบคำนะคะเนื้อร้องที่ซ่อนอยู่ค่ะ Losing party makes her run out and then well go do itคือเขาว่าม้วนผมแต่ของคนอื่นนะผมฉันเลยไม่ได้ม้วนเลยก็เลยทำให้ losing party ค่ะคือไปปาร์ตี้ไม่ได้ makes her run out and then well go do it ทำให้หล่อนนะวิ่งออกไปแล้วก็ไปทำอะไรบางอย่างเองแบบตีกองอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจที่ภาพก็ flashback กลับมาค่ะเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะก็คืออังนะคะเธอเล่าว่าLucid tired คำว่า lucid นะคะ lucid เนี่ยมันแปลว่าอะไรที่ชัดเจนค่ะ lucid tired เหนื่อยมากเลยอะเหนื่อยอย่างชัดเจน he catch know my heart ค่ะไม่ได้ออกเสียง x นะคะร้องแบบเร็วๆ he catch know my heart ก็คือเขาว่าไม่ได้ใจฉันสักทีเขาคือใครคะท่อนสุดท้ายเป็นท่อนเฉลยค่ะลองฟังนะคะนักร้องแห่งจิตวิญญาณของเรานะคะร้องว่า Robert's tired and sold out my hair คุณโรเบิร์ตก็เหนื่อยนะแล้วก็เอาผมจะไปขายค่ะนี่คือเรื่องราวภาษาอังกฤษที่ซ่อนอยู่ในเพลงนี้นะคะเดี๋ยวพลอยจะขึ้นเนื้อร้องให้ทุกคนลองร้องตามค่ะไปค่ะ I'm feeling tired they curl more their hair losing party makes her run on the well go do it losing tired he catch now my heart Robert's tired and sold out my hair นี่แหละค่ะความลับที่ซ่อนอยู่ในเพลงแห่งจิตวิญญาณถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่ก็แชร์ให้เพื่อนบ้านได้ร้องด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ